you to stay. Amazing cold as ice, but my heart still beats. When I say no, it's yes. I'm putting you to the test. Can you handle me? Do you hacking? Are you bad enough to sin? I think so, I think so. I think so, I think so. Okay, let me just be honest with you. I want you, want you, want you. And okay, I've been running circles all the time, but I want you, want you, want you. Okay, bye bye. High five with me too. Have fun. Okay, bye. Okay, take care now. Nice to see Thank you, you too. Bye. you. Take care. สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรานะคะ ใครที่ยังไม่เคยเจอเรามาก่อนเนี่ยฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจกันด้วยการกดแชร์ด้วยนะคะ ในวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชิลในที่หนึ่งนะคะ ก็นั่นแหละค่ะที่นี้แหละค่ะเดี๋ยวจะพาไปดู Hello everybody, welcome back to my channel. But first, I like you to subscribe if you are new here. Please support me by subscribe, thumbs up, and share if you can do for me for a little bit. Well, few days ago, I rejected my friend, and yeah, and this happened. เอาขนมไปไหนเอานี้กดไปก่อนนะเอานี้ถ่ายไปก่อนนะเฮ้ยโยเอาอย่างมันปะมันบอกว่ามันจะเอาพวกปืนมาใช่ไหมเอาสับปะรดอันนี้แอปเปิ้ลชาเย็นปั่นน่ะกูนี่บอกจอนี่สวยอะไรโอ้ดีกลางผลไม้เบื่อหน่อยเขาประมาณนี้อะไรยังไม่มาจ้อยเอาเทลงถุงทะเลกับจะไทยยูลงไปถ้าต่อฟิลเตอร์นี่ด้วยอ่ะกับฟิลเตอร์เขาถูกกับเรื่องของกล้องโยเขาไม่เดี๋ยวคอยเนี่ยถ้าทำตรงนี้ดีนะเพลงมันอยู่ที่สวยอ่ะหายไปคุณเนี่ยมึงขับมากินกูแดกแล้วเหรอกินยังแม่แหละมาอยู่นี่เดี๋ยวก่อนกำนึงขอถ่ายจะเอาลงไอจีแผ่นละ10 บาท
สีมันก็หมดอะหมาจ้ามันให้แต่หมาชอบเพราะว่ามันเหมือนแล้วอ่ะโอ้ยกูนับดังหน่อยกูจะยังไม่ทำอะไรกันโยกนี่แบบยากมาได้อันนี้เลยมามีอันเหลืออันนี่เหรอโอ้เต้มึงจะเอาลำโพงมึงดิลำโพงมึงก็ได้ลืมไปเลยเนี่ยมันถึงเวลาที่เขาจะต้องชิลละ1 2 3ผู้เสนอท่านสมัครใช้บริการ กับกูแอร์ดรอปเปิดอยู่แล้วทุกคนคะตอนนี้ก็คือมืดแล้วนะคะ ไม่เห็นหน้าใครทั้งนั้นต้องเอาเต็นท์มากางมันกลัวโดนคุมผิดต้องมีผู้ชายไหนมาได้มาได้มาจ้ะกับพี่หนุ่ยบอกว่าอยู่สวนหลังบ้านกับมาเจออันนี้ก็คือถ้าจะไม่มีแสงแล้วนะคะทุกคนจังหวะนี้ก็คือต้องใช้ไฟช่วยอันนี้ได้ปะได้อยู่แสงเอาบาได้ไหมห้ามหูที่ไหนมาแล้วเขาแบบห้ามลงจ้ะอีฟางเดือนหน้าออกกำลังกายในอีกWell, I hope you enjoy the footage, the scenery, and our picnic. By the way, like I just said at the beginning of the video that I rejected my friend, right? The last few days, a friend of mine messaged me, Fang, shall we go to swim? I immediately thought that, wait, are you going to swim this time? Are you serious? We are in the pandemic situation, but where we are going to swim is the public place. So I was like considered about this stuff. Yeah, so I rejected them, and I may not gonna go with you if you're gonna go to that place. And I suggested another place. Why don't we go to the reservoir and we just do some picnic there and watch the sunset together? It's chill. Even we don't some exercise, but we can go there. And they agree with that. I finally got the scenery and footage, and I combine together and share with you here. I hope you like this video and enjoy our picnic
and yes, if you're new here, please subscribe, click thumbs up and share if is a way you can support me and I need your support. Thank you for watching ค่ะทุกคนค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้นะคะโดยเฉพาะคนที่อยู่บ้านเดียวกับเรานะคะก็เป็นที่ว้าวที่หนึ่งเลยนะบรรยากาศดีค่ะโอเคค่ะในวิดีโอนี้ก็มีแค่นี้แล้วค่ะขอบคุณที่รับชมวิดีโอของเรานะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะ Bye